นี่ตรงนี้นะคะ ตอนที่เลี้ยงใหม่ๆเนี่ยเตี้ยเนี่ยเขาขืนแบบนี้ดึงสายจูงจนหลุดสายจูงแล้วก็นู่นเข้าไปตรงนู้นแล้วก็ปีนกำแพงนะคะด้านข้างในกำแพงมันจะเตี้ยหนีมามีไปเลยมามีต้องไปตามอยู่ด้านนอกสวนอะอีกกว่าจะเจอก็อีก15 นาทีอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละเดี๋ยวนี้ดึงก็กลับไปลูกปะพอแล้วลูกพอแล้วครับเพราะว่ามันยุงนะนะเดี๋ยวนี้ดึงก็กลับเชื่อฟังน่ารักครับโอ้ยขัดใจนิดหน่อยแต่ก็เชื่อนะ